นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง Summer Night ครับผมความลับในฤดูร้อนนะครับผมEP ที่ 7 แล้วเหลืออีกแค่4 ตอนนะครับผมเรื่องราวมันกำลังเข้มข้นตัวละครมันเริ่มรักกันหมดแล้วแหละมันเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแต่ดูซิว่าทิศทางของตัวละครจะเป็นยังไงต่อไปแล้วตัวของลูนเองกับสตาร์ EP นี้เหมือนจะทะเลาะกันนะดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Summer Night ครับผมความรักในคืนฤดูร้อนครับไปเลยที่รับอะแต่ก่อนเราชอบมาให้ตอนเด็กๆมาให้นี่ทีไรก็สบายใจทุกครั้งมึงติดงานอะไรอะจ่ายให้ได้นะพี่อะไรมันก็ง่ายหมดถ้าคนแปลกหน้ามันก็ดีอยู่แล้วแม้ว่าสตาร์จะเป็นให้กูได้แค่เพื่อนแต่กูยังชอบเขาอยู่ดีวะเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกกับไว้ยังไงอะเราเองก็ไม่ได้อยากให้ไว้เสียใจเหมือนกันมึงเคยเกลียดกูจริงว่าตอนที่มาล้อกันไม่ดิเอาจริงๆนะเราอาจจะรู้จักกันมากกว่าที่เราคิดก็ได้ที่สันนี่มันเป็นใครมันตั้งใจที่จะโจมตีแกเลยนะเว้ยมันเถอะทิ้งกูไปไหนนะเริ่มรู้สึกแล้วว่างต่อปะไม่อะเดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวดิแล้วเมื่อคืนคือเมื่อคืนกูมามากๆเลยอะคือลืมมันไปนะทำเป็นไม่รู้จักกูคนเมื่อคืนไปแล้วกันคนเมื่อคืนกับมึงตอนเนี้ยไม่ต่างกันเลยโอ้พูดเหมือนรู้จักกูดีนะเนี่ยมึงอะกูบอกแล้วไงว่าเรารู้จักกันมากกว่าที่เราคิดอย่าบอกแบบนี้มันเขินกูชอบสีอะไรมึงไม่รู้เลยสีส้มผิดมึงชอบภูเขาทะเลมึงต่างหากชอบภูเขาว่ะ
ไม่จำได้ ปิ้งย่างหรือชาบู ปิ้งย่างมึงอะ ปิ้งย่าง แมวหรือหมา แมว เฮ้ยมึงเนี่ยนะแมว มึงก็แมวเหมือนกันเหรอ แน่นอน คุยอะไรกันวะเนี่ย จะได้รู้จักกันเนี่ย คุยแค่เนี้ยจะไปรู้จักกันได้ไง ยังไงคู่นี้เนี่ยฮะ มึงกลัวอะไรมากที่สุด กลัวเขาไม่รัก การอยู่คนเดียว ฮะ มึงเนี่ยนะ อืม เล่าต่อดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นดีท้องนะเว้ย อืม กูเป็นลูกคนกลาง มีพี่ชาย แล้วก็น้องสาว อ๋อ อารมณ์แบบเหอคนโตโอ้คนเล็กงี้ปะ แต่ตอนแรกๆ กูไม่ได้คิดอะไรนะเว้ย Wednesday Child กูรู้สึกว่า กูสามารถอยู่คนเดียวได้ ทำอะไรด้วยตัวเองได้ คิดแบบนี้มาสักพักกับมึง จนกลายเป็นว่า สิ่งที่กูคิดว่าตัวเองทำได้อะกลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายกูมากที่สุด กูรู้สึกเป็นคนนอกเลยอะมึง คนนอกเหรอ อืม เดี๋ยวไปวาดรูปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวมันเครียดเกิน เออ เดี๋ยวกูช่วยก็ได้ Outsider คนนอกว่ะ เราชอบใครวะ EP นี้เขาจะเปิดไม่เหมือนทุก EP เนาะ EP ก่อนจะเปิดเรื่องราวในอดีต EP นี้เปิดเรื่องราวปัจจุบัน เดี๋ยวฉันไปเข้าน้ำก่อน นานนะเธอดูไม่ค่อยน่าสนน่า สตาร์ น่าคบนะ อยากรู้อ่ะ คนที่สตาร์ชอบอ่ะ คือใครเหรอ คนที่เราชอบเหรอ ก็คนที่แกบอกกลางงานโรงเรียนปีก่อนไง หรือว่าได้คบกันแล้วหรือเปล่า ปิดเงียบเลยนะ น่านะถ่ายคลิปปะวันเนี้ย ไม่มีอ่ะ เรายังไม่มีแฟน ถ้าสไตล์ไม่มีใครจริงๆอ่ะ กูว่าเอลไว้ก็คงลืมไม่ได้หรอกวะกูก็ว่างั้น อ๋อที่ชอบไว้อยู่สตูหัวใจ เพราะไว้ยังไม่รู้เนาะ มีแฟนแล้วก็ไม่ยอมบอกเที่ยวหักอกคนอื่นไปเรื่อย จะบอกทุกคนเองหรือจะให้ประกาศให้ นี่มันต้องการอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทำไงดีอ่ะหรือว่าเราบอกความจริงกับทุกคนไปเลยดีป่ะ จริงๆแล้วนี่ก็คิดเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่จะบอกคนอื่นอะเราต้องบอกไว้ก่อน ใช่ เพราะถ้าเนี่ยมันไปรู้จากปากคนอื่นนะ แย่แน่ นานไปอาจจะยิ่งเจ็บ เราต้องบอกไว้เอง ยังไงช่วงนี้อ่ะ แกก็ระวังตัวหน่อยนะ อีซันนี่อ่ะ ดูไม่หวังดีกับแกแน่ๆอะ ใครไม่หวังดีอะไรนะ ก็อีเชี่ยมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ตั้งแต่ไอ้ซันนี่อะไรสักอย่างอะคุยอะไรกันเหรอ อ๋อ คือกูหมายถึง
หนังอะหนัง ใช่หนัง พี่ซันนี่ไง หนังเรื่องอะไรอ่ะ ไอโฟนไอ นี่ดูเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย ก็คุยกันหลาย ๆ เรื่องอะเดี๋ยวกูขอตัวไปซ้อมบ้านก่อนนะเราไปด้วย ทุกคนเปิดอากาศให้คุยกับไว้นะ มาคู่นี้มา กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะกูขอพิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ไปแล้วเป็นไงล่ะลูก กล้ากลับไปหาเขาไหม พี่ กูอาจจะเมากันไปหน่อยอะ พี่ทำเหมือนทุกอย่างมันง่ายไปหมดแล้วนะ ใช้สิทธิ์ลูกคุณหนูได้ปะล่ะ กูขอโทษ แต่ มึงไม่ต้องพูดอะไรละกูผิดเองอะต่อไปกูจะไม่มาเจอมึงอีก เอา กูขอโทษนะ ไม่ฟังน้องเขาเลย มาจูบแล้วทิ้งกันไปอีกได้ไง ได้ไง ฝากด้วยนะพี่บุญรอด อีบุญรอด น้องครับครับรับไปดีครับ แป๊บนะครับ เอาชาพีชเพิ่มบุกคิดตันเพลินครับ เอ้ย พี่คนขับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่จำคนผิด อ๋อ อย่างเดียวนะครับ เขียนว่าอะไรอ่ะมองไม่เห็น น้องครับ ครับน้องทำงานเหนื่อยไหมครับ ฮะ อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ฝากคำถามมาถามเป็นห่วง น้องครับ แล้วน้องทานข้าวหรือยังครับ อ๋อ ยังครับ น้องถ้ายังไม่ทานข้าวเนี่ยน้องต้องรีบทานเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะครับ ครับ พี่เหรอครับ ทานข้าวหรือยัง ไม่มี เหนื่อยมากไหม ไม่มี ไม่มีครับ ไม่ได้เตรียมมา ชาพีชเพิ่มบุกคริสตัลเพลได้แล้วครับ ครับ มันทำเร็วจังวะ เอาแบงค์พันให้แล้วบอกว่าไม่ต้องถอน อ๋อ นี่ครับ ไม่ต้องถอนครับ ขอบคุณครับ เราบอกความจริงกับทุกคนไปเลยดีป่ะ เราต้องบอกไว้เอง ไว้ ลุ้นประกวดวาดการ์ตูนปีนี้มาแล้วนะเว้ย กูบอกเลย ปีเนี้ยกูจะตั้งใจสุดๆเลยเว้ย ไม่ทำมันพังแน่นอน ปีที่แล้วอ่ะขอโทษนะเว้ยที่ทำมันพังอ่ะ แต่ปีเนี้ยกูพูดเลย รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานเว้ย นี่ลืมสตาร์แล้วเหรอ แล้วจะถามทำไมก่อน ยังแต่กูโอเคนะ ที่สตาร์จะมีแฟนอะแต่ตอนเนี้ย
อไม่รับรู้อะไรก่อนดีกว่า อ้าวพูดอย่างนี้อีกยิ่งไม่กล้าพูด หรอ คือดีวะ ตอนเนี้ยจะมีแต่งานแล้วก็เพื่อนเว้ย แต่ว่า มึง เกิดเรื่องใหญ่ละรีบตามมาเร็ว อะไรวะ เร็ว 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 อะไรของมึง เฮ้ย พี่จะโยนทำไมวะ เป็นไงวะ แม่งจะเอาของเราไปทิ้งอ่ะ พวกแม่งจะยึดห้องเราไปติวเด็กแข่งวิชาการ นี่เราจะโดนยึดห้องจริงๆเหรอ ไม่ เราจะไม่ยอมเสียห้องนี้ไปง่าย เราทำไงอ่ะ ก็ไม่ใช่ห้องของตัวเองแต่แรกเนาะ ๆ กูมีวิธี อ้าว พี่มาติวด้วยเหรอครับ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เห็นยันกันผีมันหลุดอะเลยจะมาแปะให้ ห้องเนี้ยมันเขียน ถ้าเจออะฝากทักทายด้วยนะ เชี่ยมึงคิดดีแล้วจะหลอกผีเด็กวิทย์เนี่ย มันจะเวิร์กเหรอ เชื่อกูเว้ย ใครก็กลัวผีเว้ย ผีเป็นส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้าในสมอง ไม่มีจริง เทมและเพเชอร์ ขอข้างในข้างนอกห้อง น่าจะดิฟกันเฉียบพลันทำให้เกิดลมพรีเวตติ้งในแนวราบทรานซิสเตอร์ในเซอร์กิตอาจจะหลวมไป ควันมา แอมโมเนียมไนเตรตจากปุ๋ยที่เราเก็บไว้ อาจจะไหลมาผสมลงกับซัลฟูริกแอซิดอะ แต่นี่มันห้องศิลปะนะ ทำไมมันทำงานเองรุ่นนี้มันสั่งผ่าน Wi-Fi ได้ มันเขียนว่าอะไร เอาห้องกูขึ้นมา โอ้โหเชี่ยมาไวไปไว ได้คืนเร็วเชีย พวกเธอ ห้องนี้ถูกผีสิงเหรอ อ๋อ เออใช่ค่ะ แต่พอดีพวกหนู สะกดวิญญาณโดย โดย พ่อผมเองครับ มาสเตอร์ก็เป็นห่วง ตอนเนี้ยเราร้องขอไปติวห้องอื่นละแต่ยังไงซะ ถ้าพวกเธออะไม่มีผลงานเหมือนกับห้องฝ่ายวิชาการอะมาสเตอร์คงต้องขอห้องคืน ข้างบนเริ่มคำถามมาบ้างแล้วอะ โอเคครับมาสเตอร์ โอเค โอ้ยระวัง โห ไม่นึกว่าพวกมึงจะร่วมมือได้ขนาดนี้นะเว้ย โกหกกันโคตรเก่งเลยว่ะ งั้นต่อจากเนี้ย โกหกอยู่ตอนเนี้ย กูจะจริงจังกับการประกวดวาดการ์ตูนแล้วเว้ย มึงก็พูดอย่างเงี้ยทุกรอบอะ นี่มันปีสุดท้ายแล้วนะมึง เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ จริง ปีหน้าก็สอบเข้ามหาลัยแล้ว งั้น เดี๋ยวเราช่วยด้วยคน จริงเหรอ อืม
เออ เดี๋ยวกูช่วยด้วย เฮ้ย แบบนี้เราก็ชนะดิวะ งั้นเดี๋ยวช่วยด้วย มึงช่วยอยู่แล้ว เซเลบรตนี่รออะไรวะ โอ๊ยเวนแล้วกูก็ต้องมาลำบากเก็บอีกเนี่ย ไปไหนกันต่อปะฉลองบอกว่ามึง กูมีธุระขอตัวนะ รีบไปไหนของมันวะไม่เป็นไร ไปกัน4 คนก็ได้ พอดีไม่ว่างอะ ไปไหนอะ นี่มีกินข้าวกับพ่อ กินข้าวกับแม่ ไอวี่อะ กูกินข้าวกับม้า สตาร์ เรามีกินข้าวกับแม่ ดีเนาะพวกมึงรักครอบครัวกันดี งั้นมาหลังเนาะ เจอกันพวกมึง เคยเจอ บ๊ายบาย เงินอ่านดูนะที่ต้องคอยปิดบังไว้อยู่แบบนี้อะ ผิดที่เราเองอะจริงๆเราก็พยายามหาโอกาสบอกไว้ใหม่อยู่นะ แต่ว่า แต่พอมันพูดเรื่องประกวดเขียนการ์ตูนขึ้นมา ก็ลังเลอยู่นะ จริงๆ ถ้าบอกอะก็ล่มแน่ โอ้ยบอกก็ทำร้ายไม่บอกก็ทำร้ายห้องก็จะถูกยึดอีกอะไม่อยากให้มันต้องรู้สึกแย่เลยอะ นี่ไง มีแฟนใหม่ไปจบๆไม่รู้สึกแย่เลย มองอะก็เป็นห่วงเพื่อนไม่ได้หรอ ทางออก ตอนนี้อะก็ตามหาไอ้ซันนี่ก่อนแล้วกัน ชาพีทเพิ่มบุกคริสตัลเพร์ล ใช่ครับจำด้วยเก่งจัง ได้ครับ แล้วก็ผมสบายดีครับ กินข้าวแล้วเหนื่อยนิดหน่อยแล้วก็แบงค์พันไม่ต้องทอน อุ้ย ยังไม่ทันถามเลย ตอบหมดทุกข้อเลย พี่บุญรอด พี่บุญรอดรู้จักน้ำยาสับปะรดไหม อะไรคือน้ำยาสับปะรดครับ เรามาสับล่างกัน สลับล่าง อะไรวะ พี่บุญรอด ไม่ช้าจังอะพี่ มืดแล้วเนี่ย ขอโทษครับ นี่ชาพีทเพิ่มคริสตัลเพร์ลแบงค์พันไม่ต้องทอนของคุณจิเวลครับ พี่บุญรอดพูดเพราะทำไมเนี่ย ขอโทษครับ น้องจิเวล แล้วเขาเป็นไงบ้างอะพี่ เขาสบายดีไหมอะเขากินอะไรหรือยัง แล้วเขาทำงานมาดูเหนื่อยไหมอะ น้องเขากินไม่ได้ นอนไม่หลับ แล้วหน้าเขาก็ยังดูเหนื่อยมากๆเลยครับ จริงไหมเนี่ยพี่ อ๋อแล้วก็น้องเขาตาบวมเหมือนนอนร้องไห้มาทั้งคืนเลยครับ โอ้ทำไงเนี่ยพี่บุญรอด แล้วน้องจิเวลจะทำอะไรอะครับ แยกเสียงพี่บุญรอดไม่ออกเหรอปะ ก็ผมเป็นห่วงเขาอะดิพี่ โอ้ย ทำไมถึงเป็นห่วงเขาอะครับ
ผมก็ไม่รู้อะพี่คือเพื่อนผมบอกว่ามันคือความรักอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมอะผมเลยโง่ไปจูบน้องเขา พี่บุญรอดก็รู้เรื่องเยอะอยู่นะเนี่ย ไม่โง่ขนาดนี้วะเนี่ยเป็นแค่คนแปลกหน้าเองอะ แล้วน้องจีเวลรู้สึกยังไงอะครับ รู้สึกยังไงเหรอพี่ มันก็รู้สึกวิวๆอะเวลาผมเห็นน้องเขายิ้มอะผมแทบจะหยุดหายใจเลยอะพี่ แล้วเวลาผมอยู่กับน้องเขาอะมันรู้สึกพิเศษยังไงก็ไม่รู้อะน้องจีเวลครับ เรื่องเมื่อคืน น้องเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วน้องเขาก็บอกว่า น้องเขารู้สึกดีมากๆเวลาอยู่กับน้องจีเวลครับ จริงไม่ได้พูดรอด ลงไปเจอพี่บุญรอด ชิบหาย จะมาขวางมันจะรักกันทำไมเดี๋ยวก่อนพี่ปล่อยผมจะไปตามหาลักแค่พี่หันมาก่อนผมพี่กินเร็วนี่กูตาฝาดอยู่แล้วเหรอเนี่ยยิ้มแบบนี้แม่งเหมือนจริงสัตว์อะพี่นี่มึงจริงเหรอเนี่ย ดิพี่ เดี๋ยวนะแสดงว่าเมื่อกี้มึงก็ได้ยินหมดเลยเหรอ เมื่อกี้พี่จะไปบอกอะไรน้องเขานะ มึงก็ได้ยินหมดแล้วนี่ ผมก็มีจะบอกพี่เหมือนกัน ผมชื่อแทนนะ กว่าจะรู้ชื่อ ปะพี่บุญรอด พอหมดน้อย เอาแล้วเว้ย มีความหลักแล้วเว้ย แหม เดี๋ยวนี้ ยิ้มเล็กยิ้มน้อยนะมึงอะ อะไร กูยิ้มตอนไหนวะ มาพวกเรา เริ่มต้นใหม่กันดีกว่า งั้นเราว่าไปกาว เดี๋ยวกูว่าตัวละครเหมือนเดิม กูคงต้องเติมแดร์ล็อกเหมือนเดิมด้วยนะ โอ้มึงวาดรูปเป็นเหรอ อ๋อ แล้วก็กดข้อใหม่ ห้ามเล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงาน เฮ้ยไว้ยกขึ้นมาก่อนเลยเดี๋ยวก็หนาวเสร็จแล้วเว้ย เสร็จแล้วเหมือนกัน เฮ้ยพวกมึงเสร็จเร็วจังวะ กูกลับมานะ เอ้า ไอจี แล้วเตะบอลนะ เดี๋ยวนี้กูไม่เตะแล้วป่ะมึง โหอะไรวะ
ไอ้รุน ไปก่อนนะ เอ้า โอ้โห กลับคนเดียวมาหลายวันแล้วเนี่ย โดนทิ้งอีกแล้ว ไอ้ไว้ แต่เป็นสีขาวออกมานอกกล่องอยู่สีเดียวด้วยนะ ส่งไฟนอลให้เว็บตูนแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากๆ รักทุกคนว่ะ ส่งไฟนอลให้เว็บตูนแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากๆนะ รักทุกคนว่ะ มาละซันนี่หรือเปล่าคนเนี้ย ไว้ อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอทำไมไว้อยู่ห้องนี้คนเดียวอ่ะ คนอื่นหายไปไหนหมด อ๋อ คนอื่นมันไม่ว่างกันอะ งั้นเราขอนั่งด้วยนะ ไว้ ช่วงนี้กลุ่มไว้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็ ไม่นะ ทำไมนานาถึงคิดแบบนั้นนะ ก็ไว้ดูอยู่คนเดียวบ่อยอะแล้วก็ไม่สนิทกับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนเลย อย่างกับเพื่อนไว้ก็ต้องมีความลับอยู่เลย นี่แหละซันนี่ฉันว่า ไม่หรอกเราว่านานาคิดมากไปเองมากกว่า ช่วงเนี้ยต่างคนก็ต่างมีธุระของตัวเอง ธุระเหรอ ธุระที่จำเป็นต้องไม่มีไว้ปะ คือที่เราพูดทั้งหมดอะเพราะเราเป็นห่วงไว้นะ หน้าตาเธอน่ากลัวมากสายตาเธอน่ะ ขอบคุณนะที่จะมานอนเป็นเพื่อนอะ จ้า แต่ไม่ต้องรีบนะ ไอ้มันยังไม่เลิกเรียนเลย โอเค งั้นเดี๋ยวจูจีกับรูนรอแล้วกัน ให้มันน้อยๆหน่อย เดี๋ยวก็โดนอีซันนี่แอบถ่ายหรอก จะมาแอบถ่ายในบ้านเราได้ไงอะ ก็รูปที่โดนแอบถ่ายอ่ะ ก็หน้าบ้านในรุนไม่ใช่หรอจำไม่ได้หรือไงความปลอดภัยหมู่บ้านเป็นศูนย์ ได้ยินนะ ได้ยินก็ดี แต่มันก็แปลกอยู่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านเราความปลอดภัยสูงมากเลยนะ เวลาคนนอกจะเข้ามาทีมันก็ยาก ต้องให้ทั้งเบอร์เจ้าของบ้านแล้วก็ประทับตาย เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันแล้วกัน ไอ้มันเลิกเรียนแล้วอะเจอกันที่บ้านนะ โอเค บ๊ายบาย ข้างนอกเข้ายาก หัวเป็นคนใดวะ พี่หล่อขนาดนี้ไปอยู่ไหนมา ทั้งที่เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันแท้ๆทำไมมิงไม่เคยเห็นพี่เลย อืม
ไปเจ้ไปกัน ไอแกกลับไปรอเจ้ที่บ้านก่อนไป ทำไมอ่ะ ไป เจ้ น้องไอน่ารักอยู่นะ พี่ขอคุยด้วยแป๊บดิน้อง แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่านานนะอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า บ้านในวีนี่แม่ไม่ว่าหรอก ถ้าเป็นบ้านไอวี่แม่ไม่ว่านะ ปกติเวลามาไอวี่ไม่อยู่ เราชอบไปนอนเป็นเพื่อนไอวี่กับไอประจำอะ พ่อเราก็ไม่อยู่บ่อยนะ แล้ว ลูนมันไม่ใช่คนแบบว่า เรียบร้อย เฉยๆเผื่อว่าจะมีคนใจดีมาเป็นเพื่อน มันไม่ใช่คนผ้าสีขาว อยากให้ไปนอนเป็นเพื่อนจริงดิ อืม ไปนอนดีไหมนะไปดีไหมงั้นเดี๋ยวหาวันไปนอนเป็นเพื่อนก็แหละ ไปเก็บของไปเก็บ หรือว่าอยากให้อย่างนี้นะอยากให้อย่างนี้ ไปเก็บของ น้องเป็นคนถ่ายรูปนี้ใช่ปะ พี่ไอวี่รู้ได้ไงคะ ออกมาก่อน เป็นคนถ่ายใช่ปะ คือตอนแรกหนูชอบพี่ลูนมาก เวลาที่เห็นพี่เขาเลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปเก็บ น้องชอบไปรุนแล้วน้องจะตั้งแอคโจมตีสตาร์เพื่อ อยากเห็นมันเลิกกันเหรอ เดี๋ยวนะคะพี่ไอวี่หนูไม่ได้ตั้งแอคอะไรเลยนะคะ น้องอย่ามาแถได้ปะก็แอคซันนี่ที่ต้องจะแฉสตาร์ไง แอคนั้นไม่ใช่หนูนะคะหนูสาบานได้เลย ก็น้องเป็นคนถ่ายรูปอะถ้าไม่ใช่ของน้องจะเป็นของใคร หรือว่าเป็น เป็นไร คือตอนที่หนูเอารูปมาเปิดที่โรงเรียน มีเพื่อนในห้องพี่คนหนึ่งมาเห็น แล้วเขาขอรูปจากหนูไป ยังไงหนูก็ชอบพี่ลุงอยู่ดีทำไมพี่ลุงกับพี่สตาร์ต้องคบกันด้วยนะตอนแรกก็มองเป็นแค่เพื่อนนะสิรูปมันก็ชัดขนาดนี้แล้วว่าจะมาไอ้มิ้ว โอ้นานนะคือซันนี่นี่เอง ฉันบอกละไม่ อัน ผิด นั้นรู เล ป ย เพื่อนพี่นี่ พี่ขอรูปได้ปะไม่งั้นพี่ก็คงต้องบอกเพื่อนพี่แล้วแหละว่าน้องอ่ะ เป็นโรคจิต แอบตามเพื่อนพี่ถึงบ้าน น่ากลัวมากเธอเนี่ยโรคจิตสุดแล้ว ตอนเนี้ยนานะลูก หน้าหนาว รีบไปช่วยไว้เร็ว ไว้จะโดนแล้วเร็ว เฮ้ยแว่นเห็นนะปะ เห็นมันเดินไปตรงห้องเก็บของศิลปะ ห้องเศษอาร์ตเหรอเชี่ยไอ้ไว้ ดูท่าดูท่า เราไม่เข้าใจที่นานาจะบอกอะ ไว้รู้ใช่ไหมว่าเราคิดไงกับไว้อะ เราชอบไว้นะ ชอบมาตั้งนานแล้วอะไว้ให้โอกาสเราได้ไหม เราสัญญานะ ว่าเราจะไม่ทำให้ไว้เสียใจ หรือต้องทำให้ไว้อยู่คนเดียวแบบนี้ น
วี่มาเร็วสิลูก นะขอโทษนะแต่ว่าไม่พร้อมเปิดใจให้ใครจริงๆอะ ทำไมอ่ะ ไว้ชอบสไตล์อยู่เหรอ อย่าพูดนะ อย่าพูด ไว้รู้ปะสตาร์มีแฟนแล้ว อะไรนะ ก็สตาร์มีแฟนแล้ว เราไว้รู้ไหมว่าแฟนสตาร์คือใคร แฟนสตาร์ก็คือ ไว้ เอ้าไอวี่ คือกูมีธุระจะคุยนะ กูขออยู่ด้วยกัน2 คนได้ปะ เดี๋ยวกูไปรอข้างหน้านะ ปิดประตูด้วย แกคือซันนี่ใช่ปะ พูดอะไรอ่ะ เราไม่รู้เรื่อง เลิกแอบได้ปะถ้าไม่ได้ทำเนี่ย แล้วรูปพวกนี้คืออะไร สตาร์ไปทำมันได้แกวะ แกถึงต้องทำขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดแกทำอะไรสกปรกแบบนี้อีกนะ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ก็ถ้าสิ่งที่พวกแกทำมันไม่ผิดอ่ะ แล้วพวกแกจะกลัวอะไร ถูกปะ เมื่อกี้นี้มึงคุยอะไรกับนานาวะ ไม่มีอะไรหรอก เรื่องผู้หญิง ทะเลาะเรื่องกูเปล่า โอ้ยมึงนี่หลงแรงเนาะ บอกกูไม่ได้จริงๆเหรอ แต่ว่านานะบอกกูว่า ช่วงนี้กลุ่มเราดูแปลกๆนะ แล้วมึงก็เชื่อมันเหรอ ลึกๆก็ เชื่อเพราะมันรู้สึกได้ เชื่อนะ เพราะกูก็แอบคิดแบบนั้นเหมือนกัน กูรู้สึกเหมือนแบบ ช่วงนี้พวกมึงเลี่ยงกูอะบอกตรงๆเลยนะเว้ย บางทีกูก็รู้สึกแบบ กลายเป็นคนนอกไปเลยอะ มึงคิดมากไปเป้า กูอาจจะคิดมากเองแหละ มึง เพื่อนๆกลับกันหมดแล้วอะกูทำการ์ตูนเสร็จแล้วนะเว้ย เดี๋ยวให้มึงดูเป็นคนแรกเลย เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอวะ เดี๋ยวกูอ่านนี่ตอนนี้เลย อ่ะ เมื่อไหร่เจ๊จะมาแอดลืมกุญแจไว้ในบ้าน พี่สตาร์พี่ลุงก็เข้าบ้านไม่ได้เนี่ย มึงคือกูอ่านที่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ กูต้องไปแหละ นี่ มึงก็จะทิ้งกูอีกคนเหรอ นี่
คือกูไม่ได้จะทิ้งมึงแต่มาร์คไม่อยู่บ้านอ่ะแล้วไอ้มันก็กลับบ้านไปแล้วด้วยแล้วมันก็เข้าบ้านไม่ได้ คือเดี๋ยวกูอ่านให้คืนนี้เลยเห็นปะเดี๋ยวกูโทรไปนะไว้ ถ้าวันหนึงมึงกลายเป็นคนนอกเมื่อไหร่อ่ะ กูสัญญานะว่ากูจะเป็นคนดึงมึงกลับเข้ามาเอง ให้ยังไม่ครบปะวะครับพี่ครับ เดี๋ยวขอไปอีกที่หนึ่งนะครับ ไปนะเดี๋ยวเห็นภาพแน่เลย โอ้ย อีพีนี้ต้องจบแบบว่าดราม่า อ้าวพี่ไว้มาหาเจ้เหรอครับ ใช่เราวัยรุ่น เรา วัยรุ่น นี่ไปไหนมา เจ้ใช้ไปซื้อของเลยดิพี่เปียกหมดเลย เดี๋ยวพี่ไปนั่งรอกับแฟนพี่ในบ้านก่อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมรีบกลับมาแบบน้ำแป๊บ บอกแล้วไม่ใช่แฟน อ้าวเหรอ ก็นึกว่ารวมตัวคู่ละเห็นแฟนพี่สตาร์ก็มานะ แฟนสตาร์ว่ะ ไอ้ลูน นี่มึงคบกับสตาร์อยู่เหรอวะ ตอนนี้ยาวมาก สรุป นะ ซันนี่คือนานะเหรอ เกือบชั่วโมงกว่าเนี่ย แต่เราไม่นึกเลยอะว่าจะเป็นนานะทั้งที่ตอนมอต้นก็เป็นเพื่อนกันมาแท้ๆอะ เราต้องเหมือนในนานนะเนี่ยจะพยายามบอกเรื่องนี้แกไว้ด้วยนะไหนๆเนี่ยวันนี้ไอ้ไว้มันก็ส่งไฟนอลการ์ตูนไปแล้วอะกูว่ามึงบอกความจริงก่อนที่ไอ้นานะมันจะไปบอกดีไหมกูพูดตรงๆนะกูสงสารมันอะ งั้นเดี๋ยวเราโทรไปบอกไว้นะ ไอ้ลูน นี่มึงคบกับสตาร์อยู่เหรอวะ
ไว้คือตั้งแต่เมื่อไหร่ กูถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ปิดเทอม นี่กูโง่มาตั้งนานเหรอวะไอ้เฮีย แม่งคือมึงคือกูไม่เคยตั้งใจไม่รู้สึก มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ มึงก็รู้ว่ากูชอบสตาร์ กูเคยถามมึงด้วยซ้ำ กูก็โทษ โคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ กูโคตรคิดผิดเลยที่เอามึงมาเป็นเพื่อนกูอะเพื่อนเฮี้ยอะไรเขาทำกันแบบนี้วะ สตาร์ต้องพูดอะไรบ้าง จริง เพราะแบบนี้ไง มึงถึงไม่เคยมีเพื่อน เดี๋ยวกูไปดูมันเอง ไว้ มึงใจเย็นก่อน มึงฟังกูก่อนดิ มึงก็รู้ใช่ปะ อืม ทำไมวะไอวี่ กูนึกว่ามึงจะเข้าใจกูที่สุดอะมึงเหนื่อยไหมเวลาอยู่กับกูต้องโกหกอะที่ผ่านมามีอะไรจริงบ้าง เวลาอยู่กับกูมีอะไรจริงบ้าง ทุกอย่างมันเรื่องโกหกใช่ปะ มึง คือกูไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้นะเว้ย กูไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกมึงกูแค่โอ๊ยไว้ มึงบอกกูเองไม่ใช่หรอ มึงจะดึงกูเข้ามาในวันที่กูรู้สึกเป็นคนนอกอะ ๆ วันนี้ไงที่เป็นคนนอกละ มึงรู้อะไรปะ
มึงแม่งผลักให้กูไกลออกไปอีกอะไม่งเก่งว่ะทำให้กูรู้สึกแบบ ไม่มีใครอะไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ว่าการเป็นคนที่เหมือนรู้ความจริงแต่ไม่ยอมบอกให้เขาฟังเหมือนร่วมโกหก กูคงไม่รู้จักมึงดีพอเหมือนที่มึงบอกกูจริงๆด้วยแหละแล้วกูไม่อยากจะรู้จักมึงอีกแล้วด้วยไม่เคยรู้ว่ากูต้องรู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ อีเหี้ยมึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูแคร์มึงมากแค่ไหนอะมึงรู้ปะกูรู้สึกแย่ซ้ำเวลาที่กูอยู่กับมึงอะมันแย่ที่เห็นมึงเจ็บ มันแย่ที่กูรู้ว่ากูกำลังทำให้มึงเจ็บอะแต่ถึงมันจะแย่แค่ไหนอะกูก็โคตรอยากอยู่ข้างมึงเลยเว้ย ทำไมวะทำไมต้องเป็นมึงด้วยแองวี่กูขอโทษ ทำไมต้องเป็นมึง ขอโทษกูขอโทษขอโทษ ปล่อยกู โอ้ยเขาเรียกว่าจังหวัดนรกครับ ไม่ไหวแล้วเว้ย นูนให้เวลาไว้หน่อยนะ รอไว้ใจเย็นลงกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับไว้กัน ไปพูดถูก เรา เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว ถูกต้อง รู้ไหมนะ สตาร์เราว่าวันนี้เรากลับบ้านก่อนดีกว่า ถึงบ้านแล้วโทรบอกเลยนะ ลูน เซล่า นั่นหน้าลูนไปโดนอะไรมา ครับไม่มีอะไรหรอก เซล่ามีอะไรหรอก โกหกไม่ดีอีกแล้วนะ ไปสนามเด็กเล่นกันไหม ลุงจำได้ปะ เมื่อก่อนเรามานั่งที่นี่กันเกือบทุกวันเลย นั่นสิ มาที่นี่ทีไรก็รู้สึกสบายใจทุกครั้งเลยเนาะ แต่ว่าตั้งแต่ที่ลูนย้ายโรงเรียนไป เราก็แทบไม่ได้มาที่นี่เลยอะคิดถึงจัง ก
รุนอยากเล่าให้เราฟังไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราไม่เป็นไร เอาอีกแล้วนะ ไม่พูดเพราะมัวแต่แคร์คนอื่นอีกแล้วรุนไม่ต้องบอกก็ได้ แต่เราจะอยู่ข้างๆรุนแบบนี้แหละ ถ้ารุนอยากกลับก็บอกนะ เซราไม่เป็นไร แต่น้ำตารุนไหลอยู่นะ เซราเราเห็นแก่ตัว เรา ไหม สตาร์เป็นแฟนกันอะ เพิ่งคิดได้ว่าจะไม่โกหกใครอีกแล้ว โห ไม่ให้ตั้งตัวเลยฮะ แล้วนี่ทะเลาะกันมาเหรอ เปล่าแค่ บิ่มเล่นดีนะ เก็บอาการสำรวมสุด ไว้เพิ่งรู้ว่าเราแอบคบกัน รุนกับสตาร์คบกันมานานแล้วเหรอ ความลับไม่เคยได้รู้ร้อยแกเป็นตัวต้นเรื่องนี่เองลุน โอ้ยเซราคือคนมีความหวังนะ เอาจริง เราว่าเราเข้าใจความรู้สึกไว้นะรุนเข้าใจร้ายเลยอะ อืม รุนรู้ไหม บางที การที่เราไม่รู้ความจริง มันเจ็บปวดกว่าการที่เรารู้ความจริงซะอีก การที่คนที่เราชอบมีแฟนอ่ะ ก็เสียใจนะ แต่มันคงไม่เสียใจเท่า เพื่อนที่เราไว้ใจเลือกที่จะไม่พูดความจริงมากกว่า แต่เขาในฐานะเขาเป็นเพื่อนของสตาร์แกรู้สึกเขาไว้ใจสตาร์ด้วยไง เขาช็อก2 ระดับอะเซราแต่ยังมีสติในการสอนไอ้ลูนได้ เธอมันเก่งมากเซราวันนี้ฉันเหนื่อยเลยซีรีส์ก็ยาวฉันต้องพูดยาวอีกเลยโอ๊ย แต่นี่ก็รู้นี่นะ เราเข้าใจสิ่งที่ลูนทำนะ แต่นี้ก็ลูนนี่นะเราเข้าใจสิ่งที่ลูนทำนะเพราะลูนเป็นคนแคร์คนอื่นโดยที่ลืมไปว่าตัวเอง ต่อจากเนี้ยก็ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไปแล้ว ทำแบบเนี้ยมันเจ็บทุกคนเลยรู้ไหม จบเลยเซราสรุปให้เรียบร้อยแล้วแทนที่พี่จะพูดเรื่องนี้แหละ
กูขอโทษ ไว้ กูขอโทษ อย่าบอกว่าไว้จะลีฟไว้ตายแล้วไว้เล็บกรุ๊ปรักทุกคนว่ะและเล็บกรุ๊ป ไว้ไม่คุยด้วยเลยเหรอ มึงไม่ต้องยุ่งกับชีวิตกูได้เปล่าวะ กูมึงต้องบอกกูแล้วว่าพวกมึง2 คนอ่ะเฮียอะไรกัน รู้ไว้นะเว้ยว่าทุกคนพยายามที่จะรักษาความรู้สึกมึงไว้นะเว้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราอยากเป็นคนแก้ไขเอง เรายอมทำทุกอย่างเพื่อได้อยู่ข้างๆไว้นะ พี่วากรไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าพี่วากรเป็นคนทำจริง ๆ เนี่ย เราคลายพักการเรียนไปเลยครับ อ่ะก็ดูจากตัวอย่างรู้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะให้เพื่อนๆช่วยให้ไว้กลับมาเป็นคนในอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือสร้างปัญหาให้ตัวไว้อันเกิดจากตัวนานะทำให้ตัวไว้ลำบากแล้วก็วิธีการที่จะทำให้ไว้กลับเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือเพื่อนๆร่วมกันเพื่อจะดึงไว้กลับมาในกลุ่มเดียวกันเหมือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาคิดว่าเขาคงจะสร้างเงื่อนไขแบบนั้นใน EP หน้านะฮะแล้วก็อาจจะลากไปถึง EP 9 ด้วยนะฮะแล้ว EP 10น่าจะเป็นตัวขมวดปมสุดท้ายทีนี้เรามาพูดถึง EP นี้ก่อนนะครับผม EP นี้พี่แฮมจะไม่พูดแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเราไปพูดประเด็นที่มันเกิดขึ้นเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวมากเพราะว่าซีรีส์ EP นี้เนี่ยปาไปแล้วเนี่ยเกือบ1 ชั่วโมง 10 กว่านาทีเนาะแต่พี่แฮมพูดยาวอีกมันจะกลายเป็นชั่วโมงครึ่งมันจะเป็นสารคดีเกินไปโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมก็ประเด็นขอไปเอาคนที่ง่ายสุดเลยแล้วกันนะขอเป็นจีเวลกับน้องแทนก่อนพอจีเวลกับแทนเนี่ยดูเป็นอะไรที่แบบว่าฉีกออกไปจากทุกๆคนฉันไม่สนใจเพื่อนฝูงเท่าไหร่ฉันมีโลกของฉันเองนะครับความรักของที่มันเกิดจากฉันเองแล้วก็ทำให้เห็นว่าจีเวลแบบ EP นี้น่าจะตรงไปตรงมาสุดแล้วก็ได้บอกรักแทนนะครับผมแล้วก็เกิดความรักขึ้นแล้วตัวแทนเองก็เข้าใจจุดประสงค์ของพี่จีเวลแล้วก็รู้สึกว่าก็รู้สึกชอบคนนี้นะตั้งแต่จูบ EP ก่อนเขามาจูบแบบช็อกๆเนาะ EP นี้ก็แบบมาดูแลเป็นห่วงฝากคุณบุญรอดพี่คนขับรถมาส่วนสุดท้ายคือน้องเขาก็รู้แหละว่าเป็นห่วงนะครับก็เลยสวมรอยเป็นคุณบุญรอดแล้วคุยกันในรถเรียบร้อยก็เลยรู้ความจริงทั้งหมดว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็ทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นโดยการที่ก็เหมือนทอดสะพานให้พี่เขาแหละให้พี่เขาเดินมาหาง่ายขึ้นหลังจากนั้นเรื่องก็ตัดตรงนั้นไปไม่เล่าต่อนะเพราะว่าประเด็นสำคัญ EP นี้มันค่อนข้างหนักก็เลยจะพูดแค่ว่าจริงๆแล้วตัวจีเวลกับแทนตอนนี้จะมีความสัมพันธ์แบบว่าคืบหน้าไปเรื่อยๆเพราะว่าจะมีการแชทคุยกันนู่นนี่นั่นเห็นจีเวลกลับบ้านก่อนๆบ่อยๆเนี่ยก็คงจะไปหาน้องแทนแหละก็เดี๋ยวรอดูว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะเรื่องของเขานะครับผม2 คนนี้แต่คิดว่า EP หน้าจะหนักเป็นเรื่องของไวมากกว่าเนาะเพราะว่าเรื่องของจีเวลกับตัวของแทนมีพื้นที่ให้เล่าไม่เยอะเพราะฉะนั้นเขาเล่าแบบนี้ค่อนข้างกระชับแล้วก็น่าจะเป็นทำให้เห็นว่าตัวละครรักกันแล้วโอเคพอกลับมาถึงเรื่องหลักของเราที่เป็นปัญหามาตั้งแต่ EP ก่อนนะครับคือการไม่ได้บอกความจริงสักทีกับไว้เริ่มแรกคือการไม่บอกความจริงไอวี่เนาะแต่พอไอวี่เนี่ยไอวี่เป็นคนที่เข้าใจสตาร์มาและไอวี่เป็นคนช่างสังเกตไอวี่ก็เลยรู้ตัวก่อนและไอวี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาและเป็นคนชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เขาไปคุยกับเพื่อนก่อนและถามไปตรงๆเลยว่าแกคบกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เก็บความสงสัยไว้ในใจแล้วเขาก็เห็นในสิ่งนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเขาสังเกตได้ก่อนเขาได้รู้ก่อนมันเลยเจ็บไหมถามว่าเจ็บแต่มันเจ็บไม่มากมันเจ็บมากตรงที่ว่าตัวของเขาเขาก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเขาเข้าใจสตาร์ว่าสตาร์คงไม่อยากจะบอกเพราะว่าสตาร์รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับสตาร์มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาโอเคเช่นกันไว้เนี่ยถ้าไว้รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงและไม่กล้าบอกแคร์เขาแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้โกรธขั้นนี้แต่เพิ่นว่ามันดันเป็นแบบมันดันมาเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าจังหวะนรกแล้วกันก็คือดันมาเห็นในช็อตที่ยังไม่พร้อมใจจะเห็นแล้วก็มาช็อตที่เพื่อนๆยังไม่พร้อมใจจะพูดมันก็เลยกลายเป็นว่าอึดอัดไปหมดเลยแล้วประเด็น EP นี้เขาเล่นกันเรื่องของคำว่าตัวของไวท์เนี่ยจะเป็นคนนอกนะฮะเพราะว่าทุกคนมีโลกของตัวเองหมดแล้วตอนนี้ทุกคนมีกลุ่มของตัวเองทุกคนปรับตัวได้แล้วเขาเป็นเหมือนคนนอกที่ยังเหมือนกับว่าอยู่ดีก็มีไฟขึ้นมามีความหวังขึ้นมาอยากจะเขียนการ์ตูนใหม่อีกรอบนึงไม่มีความรักเลยเนาะมุ่งแต่งานจะได้ไปแข่งขันเพราะเขาก็ขยี้ประเด็นนี้ด้วยการที่ว่าถ้าคุณไม่มีงานประกวดอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยห้องก็จะถูกยึดเนาะไว้พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อจะรักษาความเป็นเพื่อนๆไว้พยายามจะรักษาห้องที่เป็นเหมือนกับที่ศูนย์รวมของความเป็นเพื่อนไว้แต่สถานที่ครับผมไม่ว่ามันจะเป็นสถานที่ให้มันดีแค่ไหนก็ตามสถานที่นั้นมันจะมีความทรงจำแค่ไหนก็ตามมันจะเป็นของเพื่อนหรือของใครก็ตามหรือมันเป็นที่รวมตัวแบบไหนก็ตามถ้ามันไม่มีใครอยู่ในนั้นมันก็คืออยู่คนเดียวอยู่ดีเรื่องพยายามจะไม่เห็นว่า
แม้เขาจะรักษาห้องไว้ได้สุดท้ายเขาก็นั่งอยู่คนเดียวในห้องนั้นอยู่ดีถึงจะมีนานะเข้ามาปลอบโยนนู่นนี่นั่นเนาะทำให้เห็นว่านานะคือซันนี่คนที่มุ่งร้ายที่หวังจะจริงๆเขาแค่รู้สึกว่าไว้อะชอบสตาร์อยู่ซันนี่ก็เลยต้องไม่ใช่ซันนี่น้องนานะเนี่ยก็เลยต้องการที่ทำให้ไว้เลิกชอบสตาร์ไปซะโดยการที่ให้เห็นว่าสตาร์มีแฟนแล้วอันนี้คือสิ่งที่นานะต้องการแต่เขาไม่รู้หรอกว่านานะกำลังสิ่งที่นานะทำตอนนี้มันไปส่งผลต่อความแตกร้าวของเพื่อนๆด้วยทีนี้เรื่องทำให้เห็นว่าตัวของไวท์เนี่ยเป็นเวสเดย์ชายก็คือลูกคนกลางเนาะเขาพยายามจะทำตัวให้รู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวได้มาตลอดในชีวิตเลยแต่เขารู้ว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาโกหกตัวเองไม่ได้เขาต้องการมีเพื่อนเขาต้องการมีใครสักคนหนึ่งแล้วพอเขาได้เจอกลุ่มเพื่อนๆ4คนเนาะตอนแรกมีทั้งจีเวลมีทั้งสตาร์แล้วก็มีทั้งไอวี่ทุกอย่างมันดูลงตัวหมดเลยเขาได้เจอเพื่อนของเขาแล้วเพื่อนที่สนิทอยู่ในห้องเดียวกันมีศูนย์รวมใจเหมือนกับว่าเจอกันทุกวันในห้องนี้แต่พอวันหนึ่งห้องนี้ไม่เหมือนสถานที่เหมือนบ้านนะครับผมแต่มันไม่มีใครอยู่อีกแล้วมันไม่มีใครที่มันเหมือนกับสถานที่นี้มันไม่ใช่สถานที่ที่มันเป็นที่แห่งความรู้สึกความสุขอีกแล้วสถานที่ของการรวมตัวเพื่อนอีกแล้วเพื่อนๆไม่ว่างกันเลยมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขามันเป็นคนนอกขึ้นเรื่อยๆแต่มันยังยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างจากการที่ทำโปรเจกต์รวมกันทำนู่นทำนี่รวมกันมันรู้สึกว่าฉันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งอยู่นะเพื่อนๆกับมันเลยทิ้งฉันไปหรอกเพราะกับประโยคที่ไอวี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเป็นคนนอกฉันจะดึงเธอกลับเข้ามาเองด้วยความที่ไอวี่ก็คือมาขวางตัวของนานะเนาะแล้วก็พูดประโยคนี้ไปไอวี่ที่พูดแบบนี้เพราะเขาสงสารไว้จริงๆไว้กับไอวี่ตัวไอวี่เองก็รู้สึกดีกับไว้ขึ้นมาเรื่อยๆแหละถ้าเรื่องนี้จะจบแบบง่ายๆเลยจริงๆอาจจะกลายเป็นว่าไว้กับไอวี่คบกันเนาะอาจจะจบง่ายกว่านี้แต่เพิ่นว่าไม่ใช่แบบนั้นด้วยความที่ไอวี่ก็ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งที่รู้สึกตอนนี้มันเรียกว่าความชอบไว้หรือเปล่าแต่ไว้รู้สึกดีกับไอวี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแต่มันก็รู้สึกดีฐานะที่ก้ำกึ่งระหว่างความเป็นเพื่อนสนิทกับการที่รู้สึกจะพัฒนาไปเป็นแฟนกันแต่มันเกิดขึ้นคือเขาก็ไว้ใจไอวี่ที่สุดแล้วในตอนนี้เนาะรู้สึกว่าเมื่อไอวี่เป็นคนที่อยู่เป็นคนนอกระหว่างความสัมพันธ์ของเขากับสตาร์ส่วนตัวของลูนเนี่ยตัวของไว้ก็แบบให้ความสำคัญกับลูนพอสมควรเหมือนกันน่าจะเป็นคนที่สนิทมากๆอีกคนนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อของไอวี่เป็นคนที่รู้เขามาตลอดรู้จักเขามาตลอดและให้ความปรึกษาดีมันก็เหมือนกับไอวี่เป็นคนที่เป็นตัวตายตัวแทนของความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนแล้วยิ่งไปพูดประโยคแบบนั้นอีกว่าจะดึงเขากลับมามันเลยเหมือนเขาให้ความสัมพันธ์กับคนนี้มากๆแต่เผอิญความจริงมันดันปรากฏพอความจริงปรากฏเสร็จแล้วกลายเป็นว่าตัวของไอวี่เป็นคนที่ทำร้ายเขาหนักที่สุดเพราะว่าเธอรู้นี่แต่เธอไม่บอกแล้วเธอคนที่บอกว่าจะเอาฉันมาอยู่ในกลุ่มเพื่อนคนที่จะแคร์ฉันที่สุดคนที่คิดว่าแคร์ที่สุดดันเป็นคนโกหกเหมือนกันมันทำให้เขาก็เหมือนกับใจสลายเหมือนกันนะเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรเราชอบซีนถ้ามันจบแบบนี้มันง่ายไปเนาะเราชอบที่เขาให้เซรามาเป็นตัวละครตอนแรกคิดว่าเซราเนี่ยเขาจะมาในเรากำลังคิดว่าเขาจะมี impact ในเรื่องไหนเขาจะมาในแบบไหนเนี่ยเขาความ impact ของเขาคือเป็นแฟนเก่าของลูนใช่แล้วแหละแต่วันนี้เราได้เห็นว่าตัวละครของน้องบิ่มเนี่ยก็คือการเป็นเซราเนี่ยมันมี impact มากๆคนที่เจ็บกว่าไว้ไม่ใช่ใครนะฮะคือเซรานี่เจ็บกว่าเซราเนี่ยชอบลูนมาตั้งนานแล้วลูนก็หนีเขาไปเขาก็ยังไม่เลิกชอบเลยนะแล้วก็ไม่เลิกกันเพราะเรื่องไม่ดีด้วยไม่ใช่เพราะเกลียดกันด้วยไม่ใช่เพราะว่าเซราไปทำอะไรไม่ดีกับลูนด้วยไม่ใช่นอกใจด้วยไม่มีอะไรเลยเซรายังมีความหวังในตัวลูนมาตลอดนะฮะแต่วันนี้ลูนมีคนใหม่โดยไม่บอกเซราไม่พอเซราเป็นเพื่อนกับสตาร์ด้วยเป็นเหมือนสตาร์รับเซราเป็นเพื่อนด้วยแล้วเซราก็เปิดรับสตาร์เข้ามาเป็นเพื่อนของเขาเหมือนกันเป็นเพื่อนสนิททั้งแฟนเก่าทั้งแฟนที่มีความหวังว่าจะได้เป็นแฟนกันใหม่ทั้งเพื่อนสนิทที่สนิทกันมันเหมือนโดนหลอก2 คูณ 2โดนทั้งเพื่อนสนิทหลอกแล้วก็โดนทั้งคนที่ตัวเองคาดหวังว่าจะได้กลับมารักกันใหม่ไม่หลอกคนที่เจ็บกว่าคือเซรานะแต่ชอบมากๆคือซีนของเซราคือเขาฮึบแล้วเขาประคองความรู้สึกตัวเองไว้และสิ่งที่เขาพ่นออกมา2 อย่างคือ1เขาเข้าใจในตัวลูนนะถ้าเป็นคนอื่นคงโกรธมากแต่พอเขาเข้าใจในตัวลูนเขาเลยไม่ได้โกรธขนาดนั้นแต่เขาก็เจ็บเหมือนกันและเขาก็พูดประโยชน์ที่มันเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญที่แม่อยากจะพูดมากคือว่าเจ็บจากการที่ไม่รู้ความจริงมันเจ็บกว่าการที่รู้ความจริงนะเราว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นแบบ impact มากๆที่เป็นแบบสำหรับที่เซราเข้ามาอยู่ในจุดนี้เพราะว่าคนที่จะเตือนสติลูนได้ไม่มีใครแล้วสตาร์ก็คิดเรื่องนี้ไม่ได้เขาทราบมันหลงลูนไปแล้วไงมันเป็นความรักเนาะความหลงที่มันเกิดมันเป็นความรักที่มันเกิดขึ้น2 คนลูนก็ไม่รู้ว่าตัวเองมันแบบมันผิดหรือเปล่าการที่แคร์คนแบบนี้หรือมันผิดจริงๆลูนมันอยู่ในสถานะของการรู้งี้กูน่าจะบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วรู้งี้กูจะทำแบบนี้แล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วมันก็มานั่งโทษตัวเองอยู่ว่าตัวลงใครมันผิดวะหรือใครผิดกันแน่หรือจริงๆมันก็ผิดจริงๆแหละผิดจริงๆเหมือนที่ไวพูดว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว
แต่คนที่ดึงสติลูนกลับมาก็คือเซรานะว่าแกเห็นแกตัวจริงๆแกมันเลวจริงๆมันเป็นอะไรที่มันเลวร้ายมากๆแต่ฉันก็เข้าใจเธอนะเพราะเธอแคร์คนอื่นมากไปแล้วก็ทิ้งบอมลงไปเลยว่าเพราะความแคร์คนอื่นมากไปนั่นแหละมันคือการที่คุณทำร้ายคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวพี่โคตรประโยคนี้มันโคตรทีเด็ดมากเลยพี่เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วในเรื่องในสักเรื่องหนึ่งเคยพูดประมาณเรื่องนี้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการแคร์คนอื่นมากไปบางครั้งคนที่แคร์คนอื่นมากไปเหมือนจะเป็นคนดีนะฮะเหมือนจะเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นแต่คุณแคร์เขาโดยที่คุณเอาความคิดของเขาคิดแทนเขาในความคิดของคุณเองอันนี้คือผิดหมายความว่าอะไรการที่เราแคร์คนอื่นมากไปมันแคร์มี2แบบนะฮะแคร์คนอื่นมากไปคือกลัวคนอื่นจะรู้สึกแย่แบบสะท้อนกลับมาหาตัวเองนะหมายความว่าถ้าเขารู้สึกแย่เราจะรู้สึกไม่ดีกลัวคนอื่นจะรู้สึกแย่แต่เราไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปนั่งในความคิดเขาเลยและก็เวลาไปคิดแทนเขากับคิดในมุมของตัวเองหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าสมมติพี่แฮมจะคิดแทนเพื่อนคนหนึ่งอะในมุมของคนที่แคร์กันบางทีเราคิดว่าเขาจะเสียใจไหมนะเขาจะคิดแบบนั้นหรือเปล่านะแต่เราใช้พื้นฐานความคิดของเราเป็นตัวตัดสินถ้าเป็นเราเสียใจแน่เลยอะถ้าเป็นเราเป็นแบบนั้นแน่เลยอะถ้าเป็นเราเลยเรายังไม่อยากรับรู้ตอนนี้เราไม่บอกดีกว่าเขาคิดด้วยความมุมของเขาโดยเขาไม่ได้เข้าไปนั่งเป็นตัวคนตัวนั้นจริงๆคือมันเป็นความแคร์แบบขาดเอมพัตตีไปหน่อยเอมพัตตีคือความเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะฉะนั้นความแคร์อีกแบบหนึ่งคืออะไรคือการแคร์แบบเข้าใจเขาว่าเขาคิดแบบไหนสิ่งที่เราเห็นสิ่งนี้คืออะไรไหมไอวี่คือคนที่เอาตัวเองไปนั่งแทนเพื่อนนั่งแทนความคิดของคนนั้นแล้วรู้ว่าเสียใจมากไอวี่เขาไปนั่งแทนไว้รู้โหไว้มันต้องเสียใจเลยมันถึงเร่งตลอดเวลาไงว่าพวกมึงบอกเขาสักทีสิมึงต้องบอกไว้ได้แล้วมันต้องบอกไว้แต่เผอิญมันดันมีเหตุจำเป็นคือไว้มันจะแข่งขันวาดรูปเนาะพอมันแข่งจบแล้วมันก็ควรเวลาที่ควรจะบอกได้แล้วไงมันก็ไปเร่งเพื่อนไงว่าเฮ้ยลูนกับสตาร์แกต้องบอกไว้ได้แล้วอันนี้คือคนที่มีเอมพัตตีคือคนที่มีเอมพัตตีมันจะเป็นเซราอย่างเงี้ยเซราไอวี่อย่างเงี้ยเป็นผู้ที่มีเอมพัตตีคือคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรามันถึงไม่โกรธเวลาที่สมมติว่ารู้ความจริงตอนที่สตาร์กับลูนคบกันไอวี่ถึงไม่โกรธอันเนี้ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้นไว้ลูนไม่ใช่คนแบบนั้นลูนเป็นคนเหมือนแคร์คนอื่นก็จริงนะแต่ลึกๆอ่ะมันซ่อนความเห็นแก่ตัวไว้หมายความว่าการแคร์คนอื่นของเขาอ่ะมันคือการที่กลัวคนอื่นจะรู้สึกแย่และทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ด้วยไม่เหมือนกันนะฮะการที่เขาแคร์คนอื่นน่ะถ้าเขาแคร์คนอื่นจริงๆเขาจะไม่หนีตัวของเซรามาแต่แรกแต่ที่เขาหนีมาเพราะเขาแคร์ตัวเองมากกว่าโดยที่เขาไม่รู้ตัวถ้าเขาแคร์ไว้แต่แรกอ่ะเขาจะไม่คิดแทนไว้ว่ากลัวไว้เสียใจอ่ะเราไม่ยอมบอกไว้ตอนนี้ดีกว่านั่นคือเขาใช้คิดในมุมของเขานะโดยที่เขาลืมไปว่าไว้ควรจะคิดแบบไหนไว้รู้สึกแบบนี้จริงหรือเปล่าโอเคเข้าใจได้แหละในมุมของความเป็นเพื่อนนะครับบางทีเราก็คิดแทนกันเนาะด้วยความที่ทุกคนเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเลิศเลออะไรเราไม่ได้เป็นมุมมองที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นทุกคนบางทีเราก็คิดในมุมของเราว่าเขาคงคิดแบบนี้มันคือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดคนถึงทะเลาะกันคนคบกันถึงทะเลาะกันคนเป็นแฟนกันถึงทะเลาะกันคนเป็นเพื่อนกันถึงทะเลาะกันเพราะบางทีเราคิดเผื่อเขาจนเราลืมถามไปว่าเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าแค่ตัวของไว้บอกว่าชอบสตาร์อยู่เขาก็แค่คิดแล้วว่าโอ๊ยถ้าฉันบอกไปเขาต้องเจ็บแน่เลยเหมือนที่เซราพูดครับมันไม่เจ็บเท่ากับการที่คุณโกหกหรอกทำไมถึงแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนทุกคนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเราโดยเฉพาะคนรักของเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ความจริงนะให้เขาเป็นและมีสิทธิ์เขาจะเป็นทุกคนมีอำนาจในการตัดสินหรือเลือกเองครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบจะโกรธหรือไม่โกรธเราไม่ควรเป็นคนถือธงในการตัดสินแทนคนอื่นแต่เราควรเป็นคนยื่นธงนั้นให้เขาเป็นคนตัดสินเองเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะโกรธหรือเขาจะไม่โกรธแต่การที่เรากลัวว่าเขาจะโกรธหรือเขาจะเสียใจมันคือการที่ไม่ได้แคร์เขานะแต่มันกลัวว่าเขาจะทิ้งเรามันกลัวว่าเขาจะเกลียดเรามันกลัวว่าเราจะเสียเพื่อนคนนี้ไปลองนึกถึงนะฮะว่าถ้าเราชอบคนหนึ่งหรือชอบเพื่อนของเราเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อแล้วเรากลัวจะเสียเพื่อนไปครับก็เลยเลือกที่จะไม่บอกความรู้สึกดีๆออกไปไม่บอกความรักออกไปแล้วก็เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้แบบนั้นโดยที่คิดว่าเขาไม่รู้หรอกแต่สุดท้ายความรู้สึกมันจะกัดกินใจเราฮะเพราะเราคิดแทนเขาว่าเราไม่อยากจะบอกออกไปเราไม่อยากจะพูดออกไปเขาจะเสียใจสุดท้ายนะฮะมันจะพาไปสู่จุดที่ว่ามันก็จะห่างจากเพื่อนคนนั้นอยู่ดีเพราะว่ามันอึดอัดจนอยู่กับคนนั้นต่อไปไม่ได้เพราะมันกัดกินใจเราเพราะเราเลือกที่จะเก็บความลับนั้นเอาไว้กับตัวเอง
เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้เลือกที่จะแบ่งมันเอาไว้โดยที่เราคิดเองตัดสินเองว่ามันต้องเป็นแบบนี้เราถึงบอกว่าทุกๆคนมีสิทธิ์ตัดสินในเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงทุกคนมีอำนาจในการที่จะเลือกหมดว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินแทนใครนะว่าทำหรือไม่ทำอะไรนั้นสิ่งที่มันควรเกิดขึ้นคือคนเป็นเพื่อนกันหรือคนเป็นแฟนกันมันควรที่จะบอกออกไปและให้เขาตัดสินมากกว่าแค่อาจจะต้องเลือกจังหวะในการบอกแต่ไม่ใช่การที่จะเลือกที่จะเก็บไว้เรื่อยๆแล้วเลือกว่าพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยบอกถ้าไอ้พร้อมเราเมื่อไหร่มันคงไม่พร้อมหรอกแล้วมันคงไม่มีความพร้อมสักทีถูกปะเพราะสุดท้ายถ้าเราคิดอยู่บนพื้นฐานของตัวเองมันคือการที่เราเห็นแก่ตัวในรูปแบบหนึ่งนะฮะก็ถึงบอกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้ไม่พอรู้อะไรถ้ามันเป็นความที่มันเป็นความจริงที่เพื่อนเราควรรับรู้ด้วยเราควรบอกถ้าเป็นว่าตัวของไว้รู้ความจริงได้แต่แรกนะไว้เสียใจแต่เราว่าเป็นความเสียใจที่เขารู้ว่ามันมีเหตุและผลสิ่งที่ลูนไม่เข้าใจคือลูนอะมองว่าไว้ไม่มีเหตุผลมองว่าไว้ต้องเสียใจแน่เลยไว้ต้องตีโพยไว้รักสตาร์มากๆเลยแต่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วว่าเขามีเหตุผลนะเขาเป็นคนมีเหตุผลการที่จะรู้ว่าไว้เป็นคนมีเหตุผลได้ยังไงเขาต้องเข้าใจว่าไว้คิดยังไงก่อนเขาต้องเอาตัวเองไปนั่งแทนไว้ก่อนแต่เปล่าลูนไม่ได้คิดแบบนั้นลูนคิดแค่ว่าไว้จะเสียใจในมุมของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยเป็นแบบนี้แหละกลายเป็นเขาก็คิดเองตัดสินใจเองเลือกเวลาที่จะบอกหรือไม่บอกเองโดยที่ลืมไปว่าไว้เขาจะรู้สึกแบบไหนแล้วถามว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยลูนผิดไหมอ่ะมันก็ผิดแหละที่มันไม่ได้บอกความจริงออกไปแต่เราก็เข้าใจในมุมของลูนคือมันก็มองในมุมของว่าฉันเป็นคนแคร์คนอื่นฉันรู้สึกคนอื่นจะเสียใจคือแคร์คนอื่นในแบบที่คิดในมุมของเขาเองเรื่องนี้กำลังบอกอะไรครับเรื่องนี้กำลังบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะแคร์คนอื่นได้นะแต่คำว่าแคร์คนอื่นของคุณเนี่ยมันเป็นการแคร์ที่รู้สึกกับเขาจริงๆหรือเป็นการแคร์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเสียใจคุณไม่อยากรู้สึกผิดคุณไม่อยากรู้สึกแย่คุณไม่อยากเป็นคนผิดคุณไม่อยากบลาถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าคุณไม่ได้แคร์เขาจริงครับคุณแคร์ตัวเองอยู่เพราะถ้าคุณแคร์เขาจริงๆอ่ะคุณจะรู้สึกว่าถ้าเขารู้กับเขาไม่รู้อันไหนเสียใจกว่าสุดท้ายรู้หรือไม่รู้เสียใจทั้งคู่ถูกปะถ้าเราคิดแบบนี้แต่ต้นนะถ้าเราเป็นเพื่อนไว้เรามองอย่างนี้ว่าไว้ชอบสตาร์ว่ะถ้าบอกไว้วันนี้แปลว่าเราเป็นแฟนสตาร์ไว้ต้องเสียใจแน่เลยแต่ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งถ้าไว้ไม่รู้ไว้จะเสียใจกว่าไหมอ่ะแล้วถ้าไว้มารู้ทีหลังไว้จะเสียใจกว่าไหมอ่ะเพราะถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บอะว่ะคิดแบบไหนก็เสียใจอยู่ดีคิดแบบไหนไว้ก็ต้องรู้ความจริงสักวันหนึ่งแล้วไว้จะเสียใจตอนนี้หรือเสียใจตอนนั้นแค่ต่างกันแค่นิดเดียวเองแต่ถ้ายิ่งเวลานานไปเป็นเราเสียใจไหมเราไม่รู้หรอกแต่ถามว่าถ้าเป็นไว้จะเสียใจไหมความเป็นเพื่อนความเป็นกลุ่มก้อนเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บแต่แรกนะบอกแต่แรกก็จบงั้นสิ่งที่กำลังบอกคือเรื่องมันอาจจะไม่สอนเราตรงๆนะครับผมแต่ชอบประโยคของเซร่ามากว่ามันกำลังสอนว่าเราไม่ควรแคร์ใครมากจนเกินไปโดยที่เราลืมแคร์ตัวเองแคร์ตัวเองไม่พอคำว่าแคร์ตัวเองของเราคือการที่คุณแคร์คนอื่นมากเกินไปอ่ะมันกลายเป็นเละนะฮะเพราะถ้าคุณแคร์คนอื่นมากเกินไปจนคุณน่ะแคร์ในการที่คุณแคร์เขาแบบที่คุณเห็นแก่ตัวหรือคุณแคร์เขาในแบบที่คุณคิดว่าคุณแคร์เขาอ่ะโดยที่คุณไม่ได้แคร์เขาจริงๆอ่ะบางทีมันเป็นการทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวจริงๆมันเป็นปัญหาของพวกคนที่เป็นintrovert และพูดน้อยพวกที่แบบชอบคิดแทนคนอื่นอ่ะคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นคิดว่าเขาทำแบบนี้คิดทำแบบนี้แล้วสุดท้ายเรื่องไม่ที่ไม่พูดเลยสุดท้ายเจ็บหมดอันนี้ล่าสุดเคยไปจีบคนแบบนี้เหมือนกันเขาคิดแทนคนอื่นหมดว่าเรื่องที่จะไม่พูดนะเรื่องที่จะไม่บอกนะเพราะกลัวจะรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้เลือกที่จะไม่บอกว่าไม่ชอบเพราะกลัวว่าเดี๋ยวพี่ทำเสียใจสมมติอย่างนี้ก็ปล่อยให้เราคุยกับเขาไปเถอะไปเรื่อยๆจนเหมือนให้เราได้รู้ตัวเองว่าเขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ใช่แบบนั้นคือเขาขี้เกรงใจไงก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวพูดออกไปจะไม่ดีเดี๋ยวไม่คุยต่อแล้วจะรู้สึกไม่ดีกลายเป็นความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนกับเจ็บกันไปหมดเลยสุดท้ายพอเรารู้ตัวว่าเราควรถอยอ่ะมันก็กลายเป็นการเจ็บเหมือนที่เซราเจ็บไปแล้วอ่ะเพราะว่าความรู้สึกคือเธอมัวแต่แคร์ฉันน่ะจนเธอลืมคิดไปว่าฉันจะรู้สึกยังไงถ้าเธอไม่พูดความจริงสักทีว่าเธอรู้สึกดีหรือไม่รู้สึกดีปล่อยให้ฉันส่งหัวใจปล่อยให้ฉันรักเธอไปเรื่อยๆแบบนี้หรอ
มันบางทีอะความว่าแคร์มันต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่าแคร์แบบนี้มันเรียกว่าแคร์อะไรกันแน่เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวละครต่อไปเนี่ยแหละว่าคือเราว่ามันคือสิ่งที่เรื่องพยายามจะเล่าแล้วรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ EP นี้มันให้กับเราก็คือว่ามันทำให้เรารู้ว่าบางครั้งการแคร์คนอื่นน่ะต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราแคร์เขาจริงหรือเปล่าหรือเราแคร์ตัวเองแล้วก็กับเพื่อนกับคนรักกับแฟนอะไรก็ตามการที่เราแคร์เขามันคือการแคร์ที่เรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกนะ active หรือ passive คือเหมือนกับว่าเราแสดงออกว่าเราแคร์จริงๆเราทำให้เขาเห็นว่าเราแคร์จริงๆผ่านการกระทำหรือแค่เราคิดอยู่คนเดียวว่าเราแคร์เขาต่างกันนะฮะฉะนั้นอันนี้คือบทเรียนที่ตัวของลูนจะต้องไปเรียนรู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดหรือไม่ผิดแค่ไหนแต่ที่นี่มันตอกย้ำไปแล้วว่ามันผิดแน่นอนเพราะว่าไว้มันโกรธหรือไว้มันเสียใจขนาดนั้นวันนี้เธอทำให้เพื่อนคนนึงเสียใจแล้วเสียใจวันนี้กับเสียใจวันสัก3 เดือนก่อนอันนี้ไม่เท่ากันนะเสียใจวันนี้จะแรงกว่าแล้วอาจจะทำให้ left group เห็นไหมเลิกคบกันไปเลยก็ได้ประโยคเมื่อกี้ขยี้มากเลยขอบคุณนะฉันรักพวกเธอทุกคนเลยและ left group คือแบบบาดมากเจ็บสุดๆโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมคือขนาดเอาพี่ประสบการณ์ส่วนตัวนะขนาดเราโดนคนที่ไม่สนิทเล็บกรุ๊ปเรายังเสียใจเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดวะเฮ้ยมันมีอะไรปัญหาหรือเปล่าแต่เนี้ยคนที่เรารู้สึกดีมากๆสนิทมากๆเป็นเพื่อนกันแล้วเล็บกรุ๊ปนี่โคตรเจ็บรอดูแล้วกันว่าเรื่องจะเป็นยังไงจริงๆอันนี้มันดึกแล้วนะพี่อาจจะเรียบเรียงคำพูดได้ไม่ดีนะจะดูงงนิดนึงแต่รู้สึกว่ามันน่าจะสื่อสารอะไรบางอย่างถึงทุกคนได้แหละว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในที่พี่จะพูดว่าต้องการจะพูดถึงอะไรนะครับผมโอเคเพราะว่าแต่คนอื่นจะมองยังไงคนอื่นจะมองว่ารูนผิดไหมไว้ผิดไหมลองมาแชร์กันได้นะครับผมแต่พี่แฮมไม่ได้มองว่าใครผิดใครถูกนะถ้าเรามองด้วยความเข้าใจเราจะบอกว่าทุกคนไม่มีใครผิดใครถูกหรอกมันแค่สถานการณ์มันพาไปในความที่มันผิดพลาดเท่านั้นเองแต่เราเชื่อว่าทุกคนจะมีการที่เราจะไม่ชอบนิสัยนี้ของตัวลูนเราจะไม่ชอบนิสัยนี้ของตัวสตาร์เราจะไม่ชอบนิสัยนี้ของตัวไวท์ทุกคนจะมีสิ่งที่ไม่ชอบเสมอเพราะว่าทุกคนโตมาในสังคมที่แตกต่างกันทุกคนเรียนรู้ชีวิตที่แตกต่างกันทุกคนมีความคิดในการตัดสินใจในแต่ละเรื่องที่มันแก้ปัญหาหรือเผชิญมาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทุกคนจะเอาบรรทัดฐานตัวเองเป็นที่ตั้งแต่เราว่าสิ่งที่มันเป็นคีย์สำคัญเลยว่าไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหนก็ตามคุณจะแคร์ใครก็ตามคุณจะแคร์ตัวเองที่สุดก็ตามแต่เมื่อมันเกิดกับคนที่คุณแคร์คนที่คุณรักคนที่เป็นเพื่อนคุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าสิ่งที่คุณคิดและคุณแคร์เพราะคุณแคร์ตัวคุณเองหรือคุณแคร์เขาจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยใช้ได้กับทุกคนครับไม่ว่าใครก็ตามไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเกิดมาในรูปแบบไหนสังคมแบบไหนมาการตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณแคร์จริงๆหรือเปล่าเราว่าอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยแต่บางคนสำหรับบางคนจะบอกทำไมต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้เนาะไม่ต้องยุ่งก่อนเลยก็ฉันเป็นฉันก็แบบเนี้ยจบแต่ฉันเป็นฉันน่ะก็แบบเนี้ยก็อโลนไปแล้วกันเพราะว่าคุณกำลังจะบอกว่ามันก็คือความเห็นแก่ตัวรูปแบบนึงนะที่กำลังคุณจะบอกว่าต้องให้คนอื่นเข้าใจคุณไม่ใช่เราจะทำไม่ใช่เราที่จะไปเข้าใจคนอื่นหรือไม่ใช่เราที่จะเปิดให้คนอื่นเข้าใจเราแต่ต้องรอให้คนอื่นมาเข้าใจมันอาจจะทำให้เราอยู่คนเดียวก็ได้นะฮะหรือคำว่าอยู่หรือจริงๆแล้วมันอาจจะต้องหาคนที่คิดแบบเดียวกันหรือคนที่แมทช์กันเช่นเหมือนว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแล้วคุณก็ไปเจอคนที่เขาพยายามจะเข้าใจคุณมากๆเลยก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้แต่อยากให้กลับมาตั้งคำถามครับว่าสิ่งที่คุณทำกับเพื่อนของคุณเนี่ยบางทีมันเป็นความที่คุณแคร์เขาจริงๆหรือคุณแค่แคร์ตัวเองอันนี้สำคัญมากๆโอเคงั้นประมาณนี้ครับผมกับ Summer Night ครับความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผม EP หน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่เลย3 ตอนสุดท้ายวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย